Các con cá thôi.ให้อะไรนี่โลโก้ครับมีตีช่วงนี้เป็นช่วงต้องมีตีออกให้เราไม่ไหวเลยดีกว่าจะตีมันจะพอนะเกียร์มันเกียร์นี่ไงĐâu đây cho tao cô. Jumet, Jumet. Kunyang ada namun dulu ya.
ไหน